ถ้าเรามีความสุขอย่างเดียวแต่เรียลิตี้เราเฮ้ยมันอยู่ไม่ได้ว่ะมันก็อาจจะต้องดูความเป็นจริงด้วยรู้สึกว่าแบบเราจะไปสอนใครได้วะแบบเราเล่นด้วยฟีลเล่นด้วยฟีลมาตลอดแล้วมาสอนคือพูดก็ยังไม่รู้เรื่องเลยอ่ะสวยจังเลยครับโปไม่น่าใช่ช็อต Swing Sister Podcast EP 1 ก็วันนี้จะมาถามว่า GI กับ TP ต่างกันยังไงครูสอนใช่ไหมครูสอนเป็นโปรสอนเป็น Touring Pro กับโปรสอนค่ะ Teaching Pro ซึ่งถือบัตรต่างกันถือบัตรโปรต่างกันใช่สอบต่างกันทุกอย่างต่างกันสอบต่างกันซึ่งเนี่ยไม่รู้เลยว่า GI ที่เมืองไทยอ่ะสอบยังไงบ้างและต่างกับ TP ยังไงอันนี้สอบที่ไหนที่ไทยไม่มึงสอนที่ไหนสอบที่ สอบที่อเมริกาสอบ TP ที่อเมริกาเราก็เลยไม่รู้ process ที่ TP ที่อเมริกาคือเรียนจบแล้วก็เทียบสกอร์ก็คือพอเรียนจบปุ๊บกูไป Q School ของ LPGA เทียบสกอร์มหาลัยเหรอเทียบสกอร์ของแมตช์แข่งก็คือเล่นแมตช์นั้นเล่นแมตช์แข่งของโปร as an amateur ใช่ไหมเสร็จปุ๊บพอสกอร์ผ่านเกณฑ์กูก็แนบไอ้นี่แนบอะไรวะเทียบแล้วผ่านเกณฑ์คือเท่าไหร่ของที่นู่นผ่านแต่ตัวก็คือถ้าไม่มิสคัทก็คือได้เป็นโปรได้บัตรโปรใช่แต่เป็นแมตช์ที่เขามีการรองรับอะเช่นแมตช์ LPGA Epson Tour WPT อะไรเงี้ยไม่ใช่แมตช์เด็กๆที่แข่งกันอะไรเงี้ยแล้วกล้องเล่นอันไหนได้ Epson แล้วตอนนี้ก็เล่น Epson ใช่แล้วก็ยังเล่น Epson ยังเล่น Epson อยู่แล้วก็จะไปแล้วใช่อีก2 อาทิตย์ก็จะไม่เจอกันแล้วก็ถ้าอันนี้ออนก็คือไปแล้วโอเคก็อยากรู้ process ของ GI ใช่ไหมใช่เพราะว่าจีสอบที่ไทยทั้ง2อย่างหรือทั้งอย่างทั้ง2อันเลยก็คือเรียนจบบินกลับสอบ2อันในแมตช์เดียวกันคือมันสามารถสอบพร้อมกันได้ใช่ที่ไทยได้อันนี้น่าจะสอบ Springfield หัวหินใช่ที่เราไปตีกันที่สนามนั้นปะใช่อันนั้นแหละตอนนั้นที่เรียนจบแล้วกลับมาก็คือรู้สึกว่าสอบไปก่อนแล้วกันเพราะไหนๆก็ตีดีช่วงนั้นเลิศไม่ตอนปี4อ่ะตีโอเคแต่ว่าในใจไม่ได้มีแพลนที่จะแบบต้องเทิร์นโปรอยากเล่นแบบเป็นอาชีพเลยก็คือไม่ได้แพลนเรียนจบที่อเมริกาแล้วเทิร์นโปรที่อเมริกาก็ยังกลับมาเบสที่ไทยก่อนใช่เพราะตอนนั้นน่ะไม่ได้รู้สึกว่าอยากจะเป็นโปรเพราะรู้สึกคล้ายกึ่งเบอร์นเอาท์อะกับกีฬานี้ใช่20 ปีก็เลยกลับมาแล้วพอกลับมาแล้วมันตรงกับที่เขาเปิดสอบพอดีก็เลยแบบลองไปดูตอนนั้นยังไม่ได้ทำงานก็ว่างแล้วก็สมัครไป2อันเลยจริงๆมันต้องจ่ายแยกคนละราคามันจ่ายแยกราคาพอจำราคาได้ไหมไม่ได้โอเคไม่แต่ทุกปีราคามันไม่เหมือนกันอยู่แล้วโอเคใช่แล้วคะแนนก็ไม่เหมือนกันแต่ตอนนั้นพอ2อันสอบแยกแต่จ่ายไป2อันกันไว้ก่อนว่าถ้าอันไหนไม่ได้ก็เอาอีกอันนึงเพราะว่าคะแนนที่เขารับมันไม่เหมือนกันปีนั้นเหมือนจะ3วันบวก8เป็นทัวริง3วันบวก20เป็น GI ก็ต่างกันอยู่นะใช่คะแนนที่ผ่านต่างกันเยอะแต่ถ้าสมมติว่าแบบได้เซว่าเราตี3วันบวก2เราก็ใช้สกอร์นั้นอะยื่นทั้ง2อันได้เลยแต่ว่าถ้า GI อ่ะแล้วเราลง GI เราก็ต้องไปสอบข้อเขียนเพิ่มมากกว่าที่ TP จะต้องสอบใช่แต่ตอนนั้นคือได้ทั้ง2แล้วก็เลยเอามาทั้ง2เลยแล้วคือข้อเขียนที่เมื่อกี้ที่บอกก็คือต่างกันด้วยต่างกันมันจะมีเซตนึงที่เหมือนกันกับอีกเซตนึงที่เป็นแบบปฏิบัติมากกว่าไม่ใช่ปฏิบัติเหมือนถ้า TP มันจะมีแบบกฎเบสิกใช่ไหมหลักแดงหลักเหลืองหลักขาวนู่นนี่นั่นการดรอปต่างๆใช่แต่ว่าพอเป็นGI อ่ะคนสอนอ่ะมันก็จะมีมากกว่านั้นที่เราจะต้องรู้เพื่อที่จะไปสอนประมาณนั้นแล้วคือสอบข้อเขียนพร้อมกับสอบปฏิบัติด้วยไหมหรือว่าต้องนัดแยกมันจะเป็นวันก่อนแข่งอ่ะวันก่อนคิวก็คือวันนั้นเขาจะมีอบรมแล้วก็สอบโอเคแล้วอีกวันหนึ่งก็คือคิวแล้วถ้าสมมติว่าเราสอบข้อเขียนผ่านแต่เราไปตีแล้วคะแนนไม่ผ่านเลยอ่ะเราเก็บข้อเขียนได้ไม่ต้องสอบใหม่แล้วก็ค่อยไปตีจนกว่าคะแนนมันจะได้แล้วก็เอามารวมกันเป็นบัตร1ใบอันนี้ก็คือที่ไทยแต่ที่อื่นเป็นยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันนะเพราะว่าสอบแค่ที่นี่ใช่เพราะว่าแต่ละประเทศก็ไม่เหมือนกันจีไม่รู้ว่าไอ้บัตร TP ของไทยอ่ะมันใช้เล่นได้กี่ที่เนื่องว่าเหมือนแบบบัตรของเรามันแข็งขนาดไหนอ่ะอย่างญี่ปุ่นล่าสุดเราไปคิวญี่ปุ่นมาญี่ปุ่นนี่ก็คือไม่ว่าคุณจะเป็นโปรที่ไหนประเทศไหนก็ตามคุณต้องไปสอบโปรญี่ปุ่นใหม่ใช่เหมือนเราอย่างเงี้ยเราเป็นโปรเอฟซันอยู่เป็นโปรไทยหรืออะไรอย่างเงี้ยอยู่ต้องไปสอบถ้าอยู่จะไปเล่นทัวร์ญี่ปุ่นเนี่ยอยู่ต้องไปสอบญี่ปุ่นก่อนก่อนที่จะไปคิวว่าจะได้เล่นไหมด้วยไม่ก็คือสเตจของการคิวใช่อย่างเงี้ยคือการเทิร์นโปรที่เมืองไทยก็คือมีสเตจเดียวถูกไหมที่ญี่ปุ่น
มี3 stage ถึงจะเป็นโปรเขาได้ต้องผ่าน1 2 3คือต้องสอบข้อเขียนก่อนจะไปแข่งสเตจ1 2 3ก็คืออยู่ในเดือนเดียวกันไหมไม่คนละเดือนก็คือต้องกลับไปเรื่อยๆใช่ไปกลับผ่าน1แล้วเราก็เหมือน LPGA ใช่แต่อันนี้คือสอบโปรอย่างเดียวนะไม่ใช่ Q School LPGA คือการ Q School ใช่เหนื่อยไหมเหนื่อยแต่สนุกมากเลยไหมตรงไหนที่สนุกทุกตรงแล้วเรารู้สึกว่าเหมือนทำหลายอย่างมาแบบเคยทำอะไรหลายอย่างเหมือนกันแล้วก็รู้สึกว่ามันเหนื่อยเหมือนกันทุกอย่างอะแต่ว่าอันเนี้ยมันคือเหนื่อยที่เราแบบแม่งแฮปปี้อะแม่ง willing ที่จะเหนื่อยอะเก็ตปะเพราะว่าไม่รู้ดิมันคือความสุขนึงคือแบบเมื่อเราเคยถามจิว่าจิชอบสอนไหมจิว่าจิก็ชอบแต่มันก็ยังไม่ใช่ที่สุดถูกปะแต่ของเรารู้สึกว่าแบบไอ้แค่เราเหมือนเราอันนี้คือที่สุดอันนี้คือที่สุดตอนนี้ณตอนนี้ว่าแบบทำสิ่งนี้ถึงมันอาจจะยังไม่ได้มีอะไร payback มากพูดตามแบบ result หรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าทางแบบจิตใจอะแม่งแบบไอ้แค่กูอยากจะตื่นมาซ้อมแล้วแบบไปแข่งแล้วดูนี่แม่งเป็นยังไงวะหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วอย่างถ้าไปเล่นอะ sensitive topic ว้าทิชชู่หน่อยค่ะคุณพี่ถ้าไปเล่นแล้วมัน keep missing cut อะแล้วมันยังสนุกซึ่งก็เป็นก็ผ่านมาก็เอาเรื่องจริงมาพูดอยู่แล้วแล้วมันยังสนุกยังรู้สึกจอยไหมหรือมันก็ยังมีช่วงที่แบบรู้สึกว่ามันแผ่วมันดรอปลงแบบความแฮปปี้ตรงนั้นอะเพราะมันก็ไม่ได้มีทุกอย่างที่มันแฮปปี้ตลอดเวลาแล้วอย่างวันที่สอนก็รู้สึกว่า enjoy แต่ว่าก็ไม่ใช่ทุกครั้งที่รู้สึกว่าตื่นมาแล้วแบบไปลุยสอน7 ชั่วโมงชอบไม่ก็ไม่ได้ขนาดนั้นมีไหมมีเพราะว่าเราแข่งที่อเมริกาเป็นเมนใช่ป่ะจีก็รู้เพราะว่าเราก็คุยกันตลอดอะไรเงี้ยคือแข่งที่อเมริกาเป็นเมนแต่ว่าตอนแข่งที่อเมริกาพอเราแข่งเสร็จแต่เราแมตช์เราก็ยังอยู่อเมริกาเราไม่ได้บินกลับบ้านการที่เราต้องดีลกับตัวเองเช่นแมตช์นี้เราแข่งเสร็จปุ๊บเราตกรอบlet's say week off ระหว่างที่จะแข่งแมตช์ต่อไปคือมันต้องดีลกับตัวเองเว้ยเพราะมันไม่ได้มีแบบกลับมาอย่างเงี้ยเจอมึงเจอเพื่อนเจอครอบครัวอะไรเงี้ยแล้วมันฟูลฟิลพาร์ทอื่นได้อันนั้นคือไม่มีตื่นมากอล์ฟนอนกอล์ฟซึ่งแบบถามว่าเบิร์นเอาท์ไหมเราว่าเรายังไม่ได้ใช้คำนั้นเพราะว่าถ้าเบิร์นเอาท์เรารู้สึกว่าเราจะต้องแบบไม่อยากทำสิ่งนี้แหละแต่ว่าตอนเนี้ยแม่งยังอยากทำอยู่เว้ยแต่ว่าเราแค่รู้สึกว่าเราต้องหาจุดบาลานซ์ให้ดีกว่านี้เรารู้สึกว่าตอนเนี้ยพอเรามาอยู่ที่แบบ certain age ก็คือแบบตอนนี้อายุ25 26กันใช่ป่ะเรารู้สึกว่าเราอยากหาความมั่นคงในชีวิตอีกระดับนึงแล้วไม่ได้แบบอยากที่จะเล่นกอล์ฟไปวันๆแล้วก็สิ้นปีจบกันแล้วก็เริ่มใหม่ปีหน้าอะไรเงี้ยก็เลยเรารู้สึกว่าเวลาเราไปแข่งเราหาจุดมุ่งมั่นจุดประสงค์มากขึ้นกว่าปีที่แล้วเราเทิร์นโปรมา3 ปีละปีนี้ปีที่3หรอเร็วมากใช่ปะยังรู้สึกเหมือนปีที่แล้วรูกี้ใช่ปะแรงมาก3 ปีแล้วอะแก่เหมือนกันนะเหมือนเด็กที่สอนอยู่เด็กวันนั้นไปสอน ISB ล่าสุดเลยแล้วก็เขาบอกว่าเนี่ย I got a new hobbies นี่ก็ถามว่า hobbies อยู่คืออะไร collect vintage phone แล้วเอามาให้ดู BB แบบสายชาร์จที่เราใช้ไม่นี่ใช้เปลี่ยนแบตด้วย ไม่ใช่แบบสายชาร์จก็คือเราแก่กว่า vintage เขาอีกนิดหน่อยแรงที่สุดเขาก็เกิดแบบโควิดโควิดเราจะเรียนจบอยู่แล้วอะแต่นี่แหละซีซั่นนั่นแหละไม่แต่ว่าถ้าถามย้อนกลับไปใช่ไหมว่าถ้าถามว่าแล้วอะไรมันคือความสุขอะทั้งที่แบบมิสคัทหรือช่วงที่มิสคัทว่าอะไรกูโทรเบรกดาวน์กับมึงอะแล้วแบบทำไมมึงยังมีความสุขกับตรงนี้วะกูว่าไม่นั่งคุยกับตัวเองนะเว้ยว่าแบบแล้วกูมีความสุขแล้วเงินก็ไม่เข้าแม่งอกหักอีกตีไม่เข้ารอบเก็ตปะอกหักที่ตีไม่เข้ารอบอกหักที่ตีไม่เข้ารอบแล้วก็แบบต้องเดินทางเหนื่อยอีกนู่นนั่นอะไรเงี้ยแล้วทำไมไม่กลับมาทำอย่างอื่นที่แบบแม่งมี passive income หรือแบบมี fixed cost ที่เรารู้อยู่แล้วเราจะได้อะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเราค่อนข้างเชื่อมั่นกับ process ที่เรา work กับทีมแบบโค้ชก็ดีหรือใดๆอย่างเงี้ยว่า performance เราตอนเนี้ยกับ process ที่เราทำอยู่อะแม่งจะ pay เหมือนยังเห็น potential ตรงนั้นใช่เห็น potential ตรงนั้นอยู่แล้วก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยลองสู้ต่ออีกนิดนึงแต่ว่าตอนนี้เราก็ให้เวลาตัวเองว่าถ้าแบบอยู่ในจุดที่เราตั้งเวลาไว้แล้วอะว่าก็คือเริ่มมีไทม์ไลน์แล้วเริ่มมีไทม์ไลน์เพราะว่าเหมือนอายุมากขึ้นด้วยเหมือนเรามีรับผิดชอบอะไรต่างๆในชีวิตมากขึ้นด้วยอะเราก็เลยเริ่มเซตโกในชีวิตว่าถ้าเรามีความสุขอย่างเดียวแต่เรียลิตี้เราเฮ้ยมันอยู่ไม่ได้ว่ะมันก็อาจจะต้องดูความเป็นจริงด้วยอยู่ไม่ได้นี่พูดถึงเงินรางวัลใช่ไหมไม่ใช่แบบสปอนเซอร์ cover ได้ก็ถือว่าโอเคหรือเปล่าก็พูดถึงโดยรวมเรื่องค่าใช้จ่าย overall เรื่องแบบการใช้ชีวิตเรื่องแบบ spending time กับครอบครัวหรืออะไรเพราะว่าพ่อแม่อย่างเงี้ยก็แก่ลงไปทุกวันอะไรอย่างเงี้ยก็แบบเดือนที่มีคุณปู่อะไรเงี้ยก็อาจจะต้องแบบดูหลายๆอย่างบาลานซ์ชีวิตให้ดีกว่านี้ในส่วนตัวเราตอนนี้อะไรเงี้ยแล้วทัวริงใช้เงินเยอะไหมจริงๆแล้วอะถ้าสมมติมากถ้าเล่นเมกามันเยอะอยู่แล้วอะเพราะว่ามันบินไปแพงแล้วก็มันต้องอยู่ตรงนั้นแต่ถ้าเลเซว่าอย่างมึงเริ่มไปเกาหลีเริ่มไปญี่ปุ่นเริ่มไปไต้หวันใช่
อ้าวทิชชู่ ไม่ใช่ไม่ใช่มูกเฉย เริ่มไปแบบญี่ปุ่นเกาหลีไต้หวันอย่างเงี้ยมันถูกลงไหมเพราะมันก็รู้สึกเหมือนแบบไปนู่นแล้วก็กลับมาไปนู่นแล้วก็กลับมามันก็เซฟได้หรือเปล่าหรือว่ามันต่างแบบไปนู่นไปอเมริกาแล้วมันดีกว่าเยอะไหมจริงๆแล้วการเป็นทัวริงขอออกตัวก่อนว่าเพิ่งเล่นมา3 ปีเราก็ไม่ได้มีประสบการณ์โชคโชนขนาดนั้นแต่ถ้าพูดถึงแค่ในเคสเราเลยเคสเดียวเนี่ยอเมริกามันใช้เงินเยอะกว่าอยู่แล้วเพราะว่าเราแข่งเสร็จเราอยู่ต่อเราไม่ได้บินกลับบ้านใช่ไหมมันก็จะมีค่าตอนอยู่ต่อซึ่งเราอ่ะใช้เป็นเงินดอลลาร์แต่เราหาเงินบาทไปใช้ดอลลาร์ซึ่งมันหืดขึ้นคอถึงเราจะมีแบบผู้ใหญ่ใจดีสปอนเซอร์ซัพพอร์ตอะไรเงี้ยซึ่งช่วยได้เยอะมากมันเลยทำให้เราได้อยู่ตรงนั้นเว้ยแต่ว่ามันก็มีหลายๆค่าที่แบบ unexpected เกิดขึ้นเช่นค่าเดินทางที่บางทีแบบแข่งมีเรนเช็คแล้วเราต้องเลื่อนไฟลท์มันก็คือคอสที่ดับเบิลขึ้นมาโดยที่เราไม่ได้แพลนไว้ก่อนอะไรประมาณนี้นี่คือตัวอย่างแต่พอมาเล่นในเอเชียที่เราเล่นปีนี้คือไต้หวันแล้วเราก็เริ่มไปคิวที่เกาหลีกับญี่ปุ่นก็คือพอเสร็จปุ๊บอะพอมาเล่นในเอเชียรู้สึกว่าค่าใช้จ่ายมันน้อยลงอยู่แล้วเพราะว่าอยู่ในเอเชียเราแชร์กับเพื่อนๆนักกีฬาไทยคนอื่นไปไต้หวันเรานอนรวมกัน2 คน3 คนเช่ารถจากสนามบินไปสนามอะไรเงี้ยคือแบบแชร์กันเป็นรถตู้รถบัสอะไรอย่างนี้เลยซึ่งข้อหนึ่งข้อดีคือเราได้อยู่กับเพื่อนๆด้วยมันเลยรู้สึกว่าแบบฮิวใจมันเลยรู้สึกดีแบบฮิวใจเพราะว่าเราก็ติดเพื่อนด้วยอะไรด้วยใดๆแต่เรื่องค่าใช้จ่ายมันก็ถูกลงเพราะมีคนหารเยอะขึ้นไงอย่างตอนอยู่อเมริกาเราหารอย่างมากก็แค่คนนึงแล้วแบบบางทีคุณแม่ไปด้วยหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีความแบบค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นที่เป็นดอลลาร์อยู่นู้นมีแคดดี้ไหมนะมีก็คือต้องจ่ายค่าแคดดี้อีกและค่าแคดดี้ก็คือเป็นดอลลาร์อีกไม่มีได้ไหมไม่มีได้แต่เรารู้สึกว่า performance เรามันควรจะเซตไว้ให้ทุกอย่างรอบตัวพร้อมที่สุดที่ทำให้นักกีฬาคนเนี้ยเพอร์ฟอร์มได้อย่างเต็มที่เพราะว่าเราลงสนามเราอยากทำให้ดีที่สุดไม่ใช่ลงสนามแล้วเรามีข้ออ้างในการที่จะเพอร์ฟอร์มว่าเฮ้ยกูตีไม่ดีเพราะกูพลาดตรงนี้กูตีไม่ดีเพราะกูไม่มีคดีหรืออะไรแบบเนี้ยมันควรจะทุกอย่างพร้อมเท่าที่เราจะทำได้ทำตัวเองให้พร้อมแล้วก็ลงไปเล่นแล้วผลเป็นยังไงเราถึงจะมาแก้ไขต่อจากนั้นแล้วสปอนเซอร์ที่เขาสนับสนุนเราเขาต้องการผลงานที่เขาคิดว่าเราสามารถมี potential ที่จะทำได้อะไรเงี้ยถ้าเราสมมุติเลยนะสถานการณ์ตัวอย่างให้จิคิดภาพตามว่าถ้าไปแข่ง4 วันถูกไหม3 วันบ้าง4 วันบ้างแล้วแต่แมตช์แล้วเราลากเองแต่เพื่อนที่ออกด้วยมีแคดดี้เราตีไม่ออนเราต้องลากถุงกอล์ฟเราก็มหาลัยเราก็ลากถุงกอล์ฟไปจอดแล้วก็ยังไงเราก็ค่อยเดินไปชิปเดินไปพัดนู่นนั่นแล้วต้องกลับไปเอาถุงกอล์ฟไปนู่นก็เหมือนมหาลัยสเต็ป9มันก็มากกว่าอีกคนข้างๆแล้วเราเดิน 40,000แล้วเราต้องเล่นคนเดียวมีหัวคิดคนเดียวแต่ถ้ามีแคดดี้เรามีหัวคิด2 คนอะไรอย่างเงี้ยคือมันมีแต้มต่อที่มันสามารถทัวร์เขาสามารถให้ตัวเนี้ยเป็นตัวช่วยได้แล้วทำไมเราถึงจะสนุกถ้ามีแคดดี้เซฟช็อตนึงทุกวันก็คือ4 แต้มแล้ว ถูกต้องแล้วถ้าเรามีสปอนเซอร์ซัพพอร์ตตรงนี้เพราะเขาซัพพอร์ตให้เขาสปอนเซอร์เราเพราะเขาอยากให้เราเพอร์ฟอร์มได้ดีที่สุดเพื่อ represent บริษัทเขา represent ประเทศหรือ or whatever เราก็ต้องเต็มที่ในพาร์ทของเราก็เลยอยากรู้บ้างว่าแล้ว teaching pro อ่ะเพราะจีแม่ง full time teaching pro ใช่ปะล่ะตอนนี้ใช่ก็เลยอยากรู้ว่าแบบชีวิตคือกว่าจะมาเป็นหรือเป็นแล้วมันเป็นยังไงมันต้องแบกอะไรไหมความหวังใครไหมหรือดูแลตัวเองหรือยังไงแบบอยากให้เล่าให้ฟังกว่าจะมาเป็นตอนเป็นมันไม่ยากเพราะว่าโชคดีที่พอสอบเสร็จปุ๊บโคเรก็คือโปรที่สอนจีอยู่เราเคยเล่าไปแล้วเหมือนกันแต่ว่าเล่าใหม่ได้ก็คือโปรที่สอนจีอยู่เหมือนเขาออฟเฟอร์ว่าแบบเขาเพิ่งเปิดเซ็นเตอร์ใหม่ที่ ISB โรงเรียนแล้วเขาก็แบบออฟเฟอร์ว่ามาสอนสักชั่วโมง2 ชั่วโมงไหมเหมือนมาช่วยเขาแล้วก็เดี๋ยวเขาสอนฟรีสอนกูฟรีตอนนั้นในหัวก็คือแบบชอบอยู่แล้วของฟรี yes ทำก็ทำตอนนั้นก็ไปทำแบบเป็นเริ่มจากสอนกลุ่มก่อนเพราะว่าโคเรก็ยังไม่ได้มั่นใจว่ากูจะสอนได้ขนาดนั้นก็คือเริ่มจากสอนกลุ่มก็คือจะมีพวกโปรรุ่นพี่ด้วยแต่กลุ่มก็จะแบบเด็ก12 คนโปร3 คนแล้วก็ช่วงนั้นก็คือจะสอนกลุ่มแล้วก็shadow core ก็คือถ้า core สอนก็คือตามดูว่าเขาสอนยังไงคือเราต้องเรียนรู้การสอนจากเขาก่อนด้วยไม่ใช่ว่าเรารู้จักเขาจะรับเราเลยใช่แต่ว่ามันก็คือแล้วแต่บางคนก็คือแบบมีพรสวรรค์ในการสอนอยู่แล้วอะหรือว่าคนที่เขาเรียกอะไรใฝ่เขาก็จะดูคลิปดูนู่นนี่นั่นอ่านหนังสือและเราเน้น shadow เราเน้น shadow เน้น experience อยู่แล้วก็คือตอนนั้นก็คือไม่ได้สอน private เลยไม่ได้สอนแบบตัวก็คือกว่าจะได้สอนตัวก็คือนานเหมือนกันรอใช้เวลาใช่เพราะไม่มั่นใจด้วยรู้สึกว่าแบบเราจะไปสอนใครได้แบบเราเล่นด้วยฟีลมาตลอดแล้วมาสอนคือพูดก็ยังไม่รู้เรื่องเลยอะแล้วจะให้ไปยืนอธิบายเชื่อบอกไม่โทษทีแล้วพอเริ่มตรงนั้นมันก็เหมือนมีเด็กจากกลุ่มนั้นอะเขาอยากเรียน private กับ
กับกูแล้วเขาก็เลยไปติดต่อว่าแบบเนี่ยโปมีว่างไหมจะเรียน private นี่ก็คือได้เริ่ม private จากตรงนั้นเสร็จแล้วเขาก็มาเปิดอีกสาขาหนึ่งที่สอนอยู่ตอนนี้ก็คือสุขุมวิท24 ปิง indoor golf แล้วโค้ชก็เลยบอกยูไปอยู่ตรงนั้นเลยแล้วตอนนั้นคือช่วงที่ทรมานที่สุดในชีวิตเลยเพราะว่าไปถึงตรงนั้นอ่ะมันคือเซ็นเตอร์ที่เปิดใหม่ไม่มีใครรู้จักไม่มีทราฟฟิกคือไม่มีคนเดินเข้ามามันเคยเป็นร้านนวดแล้วเขามาทำเป็นกอล์ฟซิม5 เบย์ซึ่งคือคนที่ทำคือโคเรใช่ก็คือบริษัทเดียวกันแล้วเขาก็แบบโยนกูไปตรงนั้นบอกว่าแบบยูไปสเตชันตรงนั้นเลยแล้วเข้า ISB น้อยลงในขณะที่ตอนนั้น ISB คือโอเคมากๆแล้วรู้สึกว่าแบบเนี่ยจำนวนนักเรียนโอเคมีสอนกลุ่มโอเคก็คือโดนโยนไปตรงนั้นแล้วก็ alone โดยที่ไม่มีอะไรอันนี้ไม่เคยรู้ใช่ยังไม่เคยเล่าเลยยังไม่เคยเล่าเหมือนกันเพราะว่าพอไปอยู่ตรงนั้นอ่ะมีสตาฟคนเดียวแล้วก็มีฉันก็คือเป็นอย่างนั้นแล้วก็ไม่มีลูกค้ามาแล้วนี่คือต้องเข้าตั้งแต่10 โมงถึง6 โมงเย็นตอนนั้นก็คือเวลาออฟฟิศเลยอ่ะแล้วไม่มีลูกค้าไม่ทำอะไรคือนั่งโง่ๆอยู่ตรงนั้นอ่ะแล้วตอนนั้นคือกลับบ้านแล้วบอกแม่ว่าแบบไม่เอาแล้วไม่อยากทำแล้วไปตรงนั้นเรารู้สึกตอนนั้นอยู่รู้สึกว่าแบบมัน waste of my potential เรามีความสามารถทำไมเราต้องมานั่งโต๊ะ10 โมงถึง6 โมงมันไม่ใช่โกเข้าใจได้แล้วอยู่ตรงนั้นจนแล้วแม่ก็แบบลองดูก่อนทนดูก่อนนี่ก็แบบทนอะไรอ่ะเราลองมาตั้งหลายวันแล้วหลายวันนะหน่วยเป็นวันหน่วยเป็นวันหลายวันแล้วไม่ชอบคือมันน้อยมันอยู่คนเดียวตรงนั้นอ่ะคือเคยไปใช่ไหมใช่แล้วอยู่ตรงนั้นคนเดียวทั้งวันแล้วไม่ได้ทำอะไรเลยมันอ่อมอยู่นะใช่ตอนนั้นซ้อมจนเก่งอ่ะก็เลยไปซ้อมฟรีซ้อมจนเก่งแล้วจนมันประมาณทำอย่างนั้น2 อาทิตย์จนมีนักเรียนคนหนึ่งเดินเข้ามาแบบแรนดอมเลยอะผู้หญิงเดินเข้ามาอยากเรียนเลยได้ไหมคะกูลึกเลยได้ค่ะเลยเอาเลยโรงเรียนชั่วโมงนึงกูสอนไป2 ชั่วโมงเก็บก่อนสอนแบบเต็มเขาซื้อแพ็คตอนนั้นบอกโคเล่เลยคนแรกไอ้มีแล้วนะนักเรียนคนแรกอะแล้วมันก็คือเริ่มจากตรงนั้นแล้วก็สอนมาเรื่อยๆแล้วก็จะมีประสบการณ์เองเริ่มรู้ดริลมากขึ้นแล้วเข้าใจมากขึ้นว่าแบบสอนคนนี้เราต้องไปเวประมาณนี้บางคนก็แบบมาแบบหลังเลิกงานเน้นเอนเตอร์เทนคุย40 นาทีเรียนอีกแบบ20อย่างนั้นตีไปแบบ8 ลูกหมดเวลาละมีคำถามงั้นแสดงว่าวันหนึ่งอ่ะแกก็ต้องดีลกับคนกี่ประเภทก็ไม่รู้ที่ลงตารางวันนั้นใช่ก็คือไม่ได้มีสิทธิ์เลือกนะคือพยายามจะไม่เลือกลูกค้าเพราะรู้สึกว่าก็สอนได้ทุกคนแรกๆอาจจะมีแบบไม่มั่นใจไม่ค่อยอยากสอนมือซ้ายคนที่แบบอย่างเงี้ยแบบเหมือนยังไม่เก็ตสรีระก็รู้สึกว่าสอนยากก็จะแบบปิดกั้นตัวเองแต่ตอนนี้รู้สึกว่าสอนได้หมดโอเคเพราะว่ามันประสบการณ์เพราะตอนสอนมือซ้ายแรกๆก็คืองงเพราะมันคนละข้างใช่บอกหมุนขวาหมุนซ้ายหมุนขวาสลับกันอยู่อย่างนั้นอ่ะเพราะมันสลับตั้งแต่จับกิฟเลยก็มันก็จะแบบงงๆนิดนึงตอนแรกๆแต่ว่าตอนนี้ก็เริ่มดีขึ้นแต่ที่บอกว่าแบบแบกอะไรบ้างไหมอ่ะมันจะมีก็แบก expectation ของคนที่มาเรียนเพราะเขาก็อยากเล่นเป็นใช่เพราะเขาก็จ่ายมาเพื่อที่จะเก่งขึ้นอยู่แล้วอ่ะจะเก่งขึ้นทั้ง on course แล้วก็แบบบางคนก็อยากรู้ลงลึกถึงกับกฎหรืออะไรอย่างเงี้ยก็คือเราก็ต้องมีความรู้ตรงนั้นที่จะไปบอกเขาได้ไม่ใช่ว่าแบบเดี๋ยวขอเซิร์ชแป๊บนะคะเพราะบางทีก็สอนเด็กด้วยสอนใช่3 ขวบก็คือจะต้องแบบเวลาน้องไปแข่งน้องก็ต้องรู้กฎเบสิกพื้นฐานแล้วก็ etiquette แบบอย่าแบบถอดสอดเสื้อหรือเคลี้ยงไม้หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมารยาททางกอล์ฟใช่ดีซึ่งดีเหยียบลายก็ไม่อยากให้อนาคตของชาติก็จะไม่ผิดเพราะเวลาน้องไปแข่งต่างประเทศมัน represent อยู่แล้วใช่ก็หรือจริงๆแค่แบบเล่นกับใครโปรเมจิอย่างเงี้ยไม่แต่จริงๆแค่เหมือนไม่ได้ไปถึงแข่งต่างประเทศก็ได้หรือแค่ไปเล่นกับพ่อแล้วเพื่อนพ่อแล้วเขามีแบบadequate มีลุคที่รู้สึกว่าเฮ้ยเหมือนนักกอล์ฟเลยว่ะแต่เขา8 ขวบมันดูแบบนึกออกป่ะมันจะแบบดูเฮ้ยคนนี้ดูดีจังเลยนะเพราะว่าเอาจริงๆเด็กๆถ้าแค่เหวี่ยงแล้วตีโดนลูกอะทุกคนก็ดูแบบเยี่ยมแต่ว่าก็ไม่ได้อยากให้มันเป็นแค่นั้นไงอยากให้มันพร้อมกว่านั้นเพราะเราก็ไม่รู้ว่าในอนาคตพอเขาแบบ9 ขวบ10 ขวบเขาอาจจะพิกอัพกอล์ฟจริงจังแบบอยากเป็นโปรเหมือนโปรเข้ากล้องหรืออยากไปในเวไหนเพราะว่ากอล์ฟมันพาไปได้หลายทางมากๆอยู่แล้วไม่ใช่แค่แบบเทิร์นโปรแล้วในทุกอายุด้วยใช่ก็เลยพยายามสอนให้ละเอียดที่สุดแต่ก็เหมาะกับคนนั้นแต่สุดท้ายมันก็คือแบกรับความกดดันนิดนึงเพราะว่าบางทีเขาก็แบบ
ตีตอนเรียนอะอย่างดีพอไปออกรอบ120หรือชิปเนี่ยในซิมอะชิปลงพอไปชิปจริงข้ามกรีนชึกหลังลูกแล้วเขาก็จะแบบทำไมวันนั้นได้วันนี้ไม่ได้เนอะ อาจจะยังนะ ก็อาจจะยังไม่ใช่วันนี้หรือเปล่า ก็คำถามที่อยากจะถามคุณพี่ day in a week life in a week ไม่ใช่ day in a week ตอนแรกจะบอกว่า one day routine แต่ว่าไม่เอา week ไปเลย week ทำอะไรบ้างจันทร์ถึงอาทิตย์ สำหรับอาชีพหลักคือสอน ใช่ที่คือสอนและอาชีพเสริมอีก180ที่เราทำร่วมกัน เอาหลักก่อน เอาอาทิตย์ล่าสุดเป็นตัวอย่างเลยแล้วกัน ได้ ปกติอะจะสอนอาทิตย์หนึ่งประมาณ30ชั่วโมง average แต่ว่าสอน6วันก็คือจะหยุดวันอาทิตย์แต่ก็จะมีบางอาทิตย์ที่ถ้านักเรียนที่อยากออกรอบจริงๆก็จะพาเขาไปออกรอบวันอาทิตย์ก็คือวันอาทิตย์เซฟไว้ให้นักเรียนออกรอบซึ่งไม่ฟรีนะคิดตังค์เหมือนกัน โอเคอาจจะได้ทราบไว้ค่ะ นั่นแหละก็คือสอนประมาณนั้นจะอยู่ประมาณ6ชั่วโมงต่อวัน average แต่จะมีบางวันที่แบบ7บางวันก็4หรือว่า8 3แล้วแต่ซึ่งการลงตารางเนี่ยใครเป็นคนลงเราลงเองได้ใช่ flexible ค่อนข้าง flexible ถ้าสมมติว่าจะไม่อยู่อาทิตย์หนึ่งก็คือก็ไม่ลงก็แจ้งล่วงหน้าก็ไม่ลงหรือว่าถ้าสมมติว่ามีธุระครึ่งเช้าก็จะนัดบ่ายลงไปเป็นแบบนั้นไปแต่ว่าส่วนใหญ่อะพอเริ่มสอนเยอะขึ้นมันจะไม่ค่อยมีช่องว่างเพราะมันจะมี prime time ของการสอนอยู่นั่นคือจะช่วงถ้าสอนเด็กจะหลังเลิกเรียนลงไปแล้วพอเริ่มแบบ6โมง1ทุ่ม2ทุ่มก็จะเป็นคนเลิกงานก็คือจะเป็นช่วงบ่ายลงไปที่จะสอนเยอะงั้นแสดงว่าจิก็จะเริ่มสอนช่วงสายไปแล้วใช่ก็คือเหมาะกับไลฟ์สไตล์ตัวเองก็จะบอกที่สุดเพราะว่าไม่ตื่นเช้าแต่ว่าอย่างเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยก็จะตื่นเร็วหน่อยเช้าหน่อยไปทำอะไรสอนเพราะว่าเสาร์อาทิตย์คือวันหยุดทุกคนไงทุกคนก็อยากมาเรียนแล้วเขาก็ต้องการจะเรียนเสาร์อาทิตย์อย่างวันนี้เลยที่เป็นวันเสาร์วันนี้ค่ะก็คือตั้งแต่9 10 11เที่ยง1 2 3ถึง3โมงเพราะว่าต้องมาถ่ายงั้นก็ยาวยิงยาวต่อบางงั้นก็จะต่อถึงประมาณ6โมงใช่แล้วจิแบบบาลานซ์ยังไงหมายถึงว่าลูกตอนนี้อย่างเงี้ยตอนนี้เป็นโปรเมจิแล้วคนก็อยากจะมาเรียนเยอะเราจัดสรรเวลาหรือว่าเราสามารถลงตารางตัวเองยังไงได้บ้างที่แบบตัวเองจะได้สอนได้อย่างเต็มประสิทธิภาพด้วยแล้วก็ลูกศิษย์ก็จะได้เรียนกับจิด้วยเอาจริงๆยังไม่ค่อยรู้สึกว่ามันบาลานซ์ได้เท่าไหร่เหมือนที่มึงรู้สึกว่ามันก็ยังบาลานซ์ชีวิตพยายามนี่ก็พยายามอยู่เพราะรู้สึกว่าตอนเนี้ยรับหมดใช่ถ้าสมมติว่าเขาลงขอเวลาเนี้ยได้ค่ะเวลาเนี้ยได้ค่ะ3 ทุ่มได้ค่ะแล้วมันปิดกี่โมง4 ทุ่มไม่แต่ปิงนี่ปิดกี่โมงก็ได้ไงเพราะว่ากุญแจอยู่ที่ชั้นไปเลยจ้าก็เลยรู้สึกว่าจะปิดกี่โมงก็ได้แต่ว่าที่จะพยายามเลี่ยงก็คือช่วงเช้าเพราะว่าเราไม่ตื่นเพราะง่วง ไม่แต่ว่าเหมือนช่วงเช้าปกติจะเซฟไว้เพื่อแบบฟิตเนสเพราะนี่รู้สึกว่าการไปนี่ชอบมากสปินนิ่งเคยไหมสูตรปั่นจักรยานที่เธอชวนฉันใช่ที่ชวนอยู่ตลอดแล้วก็พิลาทิสเดี๋ยวนี้เริ่มไปพิลาทิสเพราะว่าสอนจนปวดหลังมันต้องยืดใช่ฝังเข็มยืนอยู่อย่างเงี้ยแล้วยิ่งสอนเด็กมันก้มเยอะสะโพกหลังทุกอย่างนี่คือหลังไม่ได้ดีอยู่แล้วแล้วมาสอนอีกแล้วก้มยืดแล้วยืนนานแล้วติดยืนทิ้งน้ำหนักข้างเดียวก็จะแบบเดี่ยงแต่ว่าก็พยายามบาลานซ์แหละใช่แต่ถ้ากลับมารูทีนก็คือช่วงบ่ายลงไปถึงดึกจะสอนส่วนช่วงเช้าจะพยายามเซฟไว้ถ้าตื่นไหวก็จะไปฟิตเนสไปออกกำลังกายอันนั้นรู้สึกว่ามันเป็นฟรีไทม์คือการพักผ่อนคือการพักผ่อนอย่างหนึ่งคือการไปแบบปั่นจักรยานแต่ไม่ใช่ปั่นจริงนะปั่นแบบแอบสุดใช่เพราะปั่นจริงก็ไซคลิงใช่ไซคลิงหรือว่าไปพิลาทิสไปฟิตเนสบ้างแค่นั้นแหละชีวิตหมดละก็หมดแล้วไงเวลาวันนึงก็หมดแล้วเหมือนกันใช่ใช่จะทำอะไรแบบมีกินข้าวเย็นกับมีอีกหลังจากที่ทำโปรสอนเสร็จแล้วก็ไปหาทำอย่างอื่นกันต่อไงหาทำอย่างอื่นใช่จะเป็นงานบ้างแต่บางทีส่วนใหญ่ก็จะไม่ใช่งาน ส่วนใหญ่จะเป็นการเอาเงินที่ทำงานทั้งวันไปเผาก็ว่าไปนั่นเป็นของเหลว เป็นจากเงินเป็นของเหลวโอเคก็คือพาร์ทโปรสอนของจิของโปรเมจิแล้วคนอื่นก็จะไม่ได้เหมือนกันขนาดนั้นมันก็จะเป็นพาร์ทโปรเมจิใช่ก็คือจะสอนถ้าตั้งแต่บ่ายลงไปรับหมดดึกแค่ไหนก็สอนได้แต่ว่าถ้าเช้าไม่โอเคคำถามต่อไปของฉันที่มีต่อเธอก็คือฝีมือเพื่อนเป็นคนตีเก่งไงอยากจะกลับมาแข่งไหมเก่งขนาดนั้นเลยก็พอตัวแล้วอินเสิร์ตคลิปด้วยโหพูดไม่กล้าพูดเต็มปากเลยว่าเก่งเลยไม่กล้าโอเคมาไม่มีคือมีคิดมาจริงๆคิดมาตลอดว่ารู้สึกว่าอยากไปแข่งแต่ไม่ได้แบบแข่งต่างประเทศหรือว่าเดินทางแค่เล่นไทยแอลเอาสังคมก็คืออยากดูว่าเล่นอยู่ประมาณไหนหรือว่าบางทีรู้สึกว่าพอสอนเยอะๆมันเขาเรียกอะไรกระหาย
ความกดดันความแข่งขันการแข่งขันไม่ใช่ความกดดันเพราะเราแข่งมาทั้งชีวิตใช่เพราะแข่งมาตั้งแต่5 ขวบอะแล้วบางทีมันรู้สึกว่าแบบมัน competitive part of me อะมันรู้สึกว่าอยากแข่งแต่พอแบบอาทิตย์นี้ลงแข่งแล้วพอมาดูตารางจีต้องยกเลิกแบบ20 คนแบบยกเลิกหมดเลยแล้วยิ่งตอนนี้สอนโรงเรียนด้วยอะแบบ ISB อย่างเงี้ยมันคือ fix schedule เท่ากับว่าอันนั้นอะถ้าไม่อยู่มันต้องมีคนสอนแทนมันก็เลยกลายเป็นว่าแบบไม่สามารถลาทั้งอาทิตย์เพื่อไปแข่งได้ก็เลยแบบโอเคพับไว้ก่อนละกันจนยังไม่ได้แข่งเลยปีเนี้ยแต่ก็ยังมีแผนในอนาคตอยู่ว่าถ้ามีโอกาสก็รู้สึกว่าอยากลองไปเล่นแค่ไทยแอลนะแค่ไทยแอลเพราะว่าเดินทางประเทศเราไงเดินทางสะดวกแล้วมันไม่ได้ต้องแล้วถูกไม่มีแล้วทัวร์เงินรางวัลหรืออะไรมันก็ดีขึ้นในทุกปีอยู่แล้วแล้วถ้าเลเซถ้าตกรอบก็กลับไปสอนได้เลยถ้าสมมติไปต่างประเทศมันก็ต้องบินกลับจริงก็เลยคิดว่าถ้ามีโอกาสก็อยากจะลองไปดีถือไหมถือถุงเหรอไม่ให้แข่งด้วยให้เป็นด้วยถือไม่เป็นโปรแข่งไงจะลืมเป็นโปรแข่งโอเคนั่นก็คือคร่าวๆ1 อาทิตย์มันก็จะมีอย่างอื่นบ้างเป็นอีเวนต์อื่นบ้างเข้ามาแต่ว่าเมนหลักก็จะประมาณนี้แล้วของมึงล่ะโปรแข่งคือโปรแข่งอ่ะคือพอมาได้ยินโปรสอนพูดว่าสเกจจูเป็นยังไงอ่ะเฮ้ยแม่งค่อนข้างต่างกับโปรแข่งเหมือนกันมันถึงตัวเราเอาเราเป็นหลักเราไม่รู้ว่าสเกจจูคนอื่นหรือโปรทัวร์อื่นหรืออะไรเอาเราเป็นหลักที่เราเล่นปีนี้เล่น2 ทัวร์เล่นเอฟซันกับไต้หวันซึ่งขอพูดเป็น2 พาร์ทก็คือพาร์ทที่เล่น2 ทัวร์มันจะไม่มีออฟซีซั่นเพราะว่ามันซีซั่นเพราะมันโฮเยียอย่างไต้หวันเนี่ยคือโฮเยียเลยคือเขาแข่งตั้งแต่แจนยันเดซเมอร์และตบแจนทีนึงเลยคือไม่มีแบบก็ไม่ต้องพักใช่ก็ไม่ต้องพักแต่พอเล่นเอฟซันเราต้องจัดตารางตัวเองอย่าง2 ปีแรกเราเล่นเอฟซันทัวร์เนี่ยจะเริ่มโดยประมาณทุกๆปีก็จะประมาณนี้ก็คือมีนาจนถึงตุลาเราก็จะมีก็จะมีออฟซีซั่นคือพฤศจิกาจนถึงกุมภาก็คือช่วงที่มันหนาวใช่ก็ด้วยแต่แล้วก็เหมือนเขาก็ลงตารางแค่นี้เพื่อที่เหลือจะเป็นการคิวสกูลเขาก็จะแบ่งประมาณนั้นซึ่งเราก็จะเล่นแข่งส่วนใหญ่เพราะเราเป็นโปรแข่งอยู่ตอนนี้อะไรเงี้ยก็จะแข่งเป็นส่วนใหญ่แต่ว่าถ้าถามว่าวีคนึงทำอะไรบ้างถ้าอยู่ที่ไทยก่อนอยู่ที่ไทยก็คือเราเป็นคนซ้อมเช้าซึ่งสเก็ตทุกคนจะไม่เหมือนกันแต่ว่าส่วนตัวเราเป็นคนซ้อมเช้าเราไปถึงสนามตั้งแต่6 โมงเช้าซึ่งซ้อมทุกอย่างเสร็จทักหาไอจีมันยังไม่ตื่นเลยก็ทักมาตอนเช้ามึงกูพร้อมแล้วยังนาฬิกายังไม่ปลุกเลยปลุกก่อนโอเคก็คือตารางต่อวันแล้วกันในแบบส่วนใหญ่ถ้าไม่ได้มีอีเวนต์หรือมีถ่ายอะไรเข้ามาอะไรเงี้ยก็คือ6 โมงเช้าเราถึงสนามแล้วเราจะซ้อมลูกสั้นพัดก่อนเราจะเริ่มที่พัดเราจะเริ่มจากเบาไปหนักพัดไม่พระอาทิตย์ขึ้นหรือยังนะตอนไปก็คือกำลังขึ้นเลยก็คือกำลังสางเลย Sunrise สามารถติดตามได้ทางใน IG มันก็มาดูย้อนได้คือเราก็จะลงแล้วมันก็จะแบบเป็นแบบ Sunrise เดี๋ยวทางนี้ลง Sunset ให้ นั่นแหละก็จะเป็น6 โมงเช้าถึง8 โมงครึ่งเราจะซ้อมลูกสั้นกับพัดแล้วก็พักกินข้าวเช้าซึ่งข้าวเช้าก็จะเป็นแค่แซนด์วิชที่นั่งกินที่สนามเลยไม่ได้ออกไปกินเพราะว่าเราขี้เกียจออกเข้าออกอะไรเงี้ยแล้วก็พอเสร็จปุ๊บช่วงสายก็คือช่วง9 โมงถึงเที่ยงเราจะซ้อมไดฟ์แล้วก็รวมแบบทำดริลอะไรอย่างงี้ด้วยซึ่งทั้งหมดมันจะ flexible คือเราจะแบ่งเป็นช่วงเช้าคือเรื่องของกอล์ฟเรื่องซ้อมกอล์ฟเรื่องอะไรอย่างเงี้ยแต่คือการที่เป็นโปรแข่งมันต้องเมนเทนร่างกายด้วยเพราะมันเดินทางเยอะมันแข่งหลายวีคติดอะไรเงี้ยร่างกายมันสำคัญช่วงอินซีซั่นเราก็จะทำร่างกายเราก็จะนอนดีกินดีหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าออฟซีซั่นก็อยู่กับคุณพี่อะค่ะ ถ้าออฟซีซั่นก็จะกลับมาอยู่ด้วยกันแต่ถ้าก็พักผ่อนใดๆแต่ว่าถ้าอินซีซั่นก็คือพอตอนเริ่มบ่ายเราก็จะนัดฟิตเนสกับกายภาพฟิตเนสกายภาพนี่ถือว่าเป็นหนึ่งในแบบการทำงานหนึ่งในจ็อบด้วยเพราะว่าอย่างที่บอกเราต้องเมนเทนร่างกายการที่เมนเทนร่างกายก็คือเราต้อง recovery ร่างกายให้ดีแล้วก็ทำร่างกายให้แข็งแรงพร้อมที่จะเพอร์ฟอร์มในแมตช์ที่กำลังจะมาถึงหรืออะไรก็ตามมันก็เลยจะแตกต่างกับทางจิที่ออกกำลังกายหรือไปใดๆคือการคือใช่เป็นในฟีลของ relax แต่อันนี้คือเป็น part of my job เราจะมี day off 1 วันก็คือที่จะไม่เกี่ยวกับกอล์ฟแต่เราก็ยังจะเมนเทนร่างกายอยู่เช่นบางทีไปพิลาทิสบ้างเพราะมันก็คือแบบเป็นการออกกำลังกายแบบจะบอกเบาก็ไม่เชิงเพราะก็เหนื่อยอยู่ใช่แต่มันคือแบบเน้นคอมาโซ่ไงมันก็จะช่วยพาร์ทของ strength ที่เราฟิตเนสในอีก6เราไม่ได้ฟิตเนส6 วันแต่หมายถึงว่าที่เราแอดเข้าไปใน6 วันแต่ว่าคอมาโซ่ก็ทำให้ไม่เจ็บหลังเลยป่ะใช่ใช่เพราะว่าเราอย่างที่บอกมันก็คืองานเราไงมันคือเมนจ็อบของเราก็เหมือนที่นี่อยู่กอล์ฟซิมใช่แต่ว่าไม่ได้ซ้อมใช่ไม่ก็เธอสอนไงก็ใช่ไงเราก็ต้องซ้อมเพื่อ
maintain consistent ทำ drill พัฒนาไปเรียนกับโปรหรือ whatsoever ว่า maintain เพื่อไป perform ในแมตช์แข่งแล้วก็ทำให้ดีก็ที่จริงสเก็ตเราค่อนข้างน่าเบื่อเพราะว่าเราไม่ได้เจอใครกอล์ฟเป็น individual sport ถ้าเป็นโปรแข่งเพราะถ้าเป็นโปรสอนเธอจะต้องดีลกับทุกคนทุกวัยทุกอารมณ์ของคนนั้นด้วยเราต้องแบบเตรียม mental เตรียมอารมณ์ตัวเองให้พร้อมร่างกายให้พร้อมใช่ป่ะแต่ของเราอ่ะคือเราทำงานกับตัวเองอ่ะ basically แม้กระทั่งแข่งเราก็แข่งกับตัวเองก็ไม่ได้แข่งกับคนอื่นแข่งกับตัวเองเราก็คือแบบเราค่อนข้างชอบเพราะว่าอย่างที่บอกเราเป็นคนที่ทำอะไรตามตารางอ่ะการที่เราแบบลงตารางของตัวเองแล้วอ่ะเราทำตามตารางได้ไงเราจะไม่ค่อยแบบออกนอกลู่นอกทางถ้าเราลงไว้แล้วก็เลยรู้สึกว่าชีวิตเราอาจจะไม่ได้สนุกเหมือนจิในเวของโปรสอนว่าจะได้เจอเด็กวันนี้เจอเด็กที่แบบเฮ้ยเด็กคนนี้แม่งตลกหรืออะไรอย่างเงี้ยเก็ตป้าของเราคือแบบกูตื่นเช้าไปซ้อม6 โมงแล้วก็ทำรูทีนแต่ว่าข้อสนุกของเราคือแต่ละวันที่เราจะไปคือเราจะมีโกในการไปซ้อมไม่ใช่แค่ว่าตื่นไปซ้อมแล้วจะแบบเฮ้ยวันนี้เกือบจะซ้อมพัดแบบ2 พัดว่ะหรือว่าอะไรเงี้ยแบบลองสปีดกรีนดูว่าแบบเปลี่ยนสนามซ้อมหรืออะไรก็ตามแต่อะไรเงี้ยเพราะว่าเราซ้อมที่ริเวอร์เดลกับบางกอกกับบางกอกก็จะสปีดกรีนต่างกันอะไรเงี้ยอย่างวันนี้เราจะแบบเฮ้ยอยากเล่นสปีดเร็วอะเราก็จะไปซ้อมบางกอกแล้วก็ลองทำดริลที่ตามมาซึ่งพอเรา achieve goal ที่เราแบบตั้งมาแต่ละวันอะแม่งแบบเฮ้ยวันเนี้ยมันเหมือนเราทำงานส่งบอสเสร็จแล้วอะเริ่มวันหนึ่งที่ดีเป็นงานเริ่มที่ดีหรือถ้าไม่ดีอะมันก็จะเป็นการที่เราแบบแม่ง challenge ตัวเองเพราะเราชอบการแข่งขัน that's why เราเป็นโปรแข่งเชื่อ1 วีคแต่ว่าในทุกๆวันอ่ะพอซอยทุกๆวันของมึงมันแบบ schedule fix มากเดี๋ยวเนี้ยกินข้าวนะเดี๋ยวนี้ไปนี่แต่นี่คือแบบมัน depends on ว่าสอนกี่ชั่วโมงสมมุติว่าสอนแบบจริงๆมันต่างกันเยอะอยู่นะทั้งที่ทำอาชีพเดียวกันแบบว่าเป็น define as a pro เหมือนกันอะแต่ว่าแบบ lifestyle หรืออะไรแม่งโคตรไม่เหมือนกันไม่เหมือนแค่ขนาดแบบมองง่ายๆออกกำลังกายนี่คืองานแต่นี่ไม่ใช่นี่รู้สึกว่ามันเป็นแบบงานอันนี้งานสำหรับจีอะสำหรับกูก็คือแบบพาร์ทสอนแล้วก็อาจจะมีแบบเหมือนพอสอนเสร็จมันไม่ได้เสร็จแล้วจบนะบางคนอาจจะแค่แบบโอ้มึงก็สอนเสร็จก็จบแล้วก็แยกย้ายเนี่ยเราจะถามเลยว่าพอเราสอนเสร็จปุ๊บอะเราต้องgive feedback อะไรเขาไหมหรือว่าถ้าเขาจะถามเรามาเนี่ยเราต้องตอบเขาไหมหรือว่าเราตอบเขาในรูปแบบไหนได้บ้างตอบเหมือนอันนี้จะมีไลน์แอดเลยที่แบบเอาไว้แบ่งแค่นักเรียนเพราะว่าบางทีไม่เห็นของจีหรือว่าของจีไม่ใช่ของเซ็นเตอร์คือคุยกับจีเลยใช่คุยกับกูเลยก็คือexclusiveนะก็แค่ซื้อแพ็กเกจคุณก็จะได้รับสิทธินั้นขายของไม่แต่ว่าก็จะคืออย่างนั้นก็คือจะพยายามสอนเสร็จบางคนก็คือจะโน้ตให้ว่าวันนี้สอนอะไรบ้างเพื่อที่เขาไปซ้อมต่อเขาจะได้ไม่ลืมเพราะบางคนแบบเรียนเสร็จดีกลับบ้านตื่นมาลืมใช่เพราะนี่เป็นคนเรียนไงนี่ยังไม่ได้เป็นคนสอนคือถ้าสมมติว่าไปเรียนแล้วโค้ชไม่ได้ส่งฟีดแบ็กกลับมาให้เพราะปกติโค้ชเราอ่ะพี่ฟีฟ่าก็คือพอเราเรียนเสร็จปุ๊บท้ายชั่วโมงเขาจะรีแคปเป็นแบบวิดีโอแล้วก็ส่งให้ทางเมลแต่บางทีอะเมลมันเข้าสแปมไว้แล้วเหมือนเรานึกว่าเขาลืมส่งแล้วก็แบบเชื่อพรุ่งนี้จะไปซ้อมแล้วที่บอกต้องวางแผนก่อนไปซ้อมทุกวันแล้วก็แบบเฮ้ยเมื่อวานไปเรียนแล้วต้องเพราะเราลืมเพราะแบบเราทำหลายอย่างต่อวันอะไรเงี้ยก็จะแบบเฮ้ยพี่ฟ้าส่งมาหน่อยดีเขาบอกเฮ้ยส่งแล้วต้องเข้าไปเช็คสแปมตลอดซึ่งก็ดีกับจีถ้าแบบเราฟีดแบ็กเขาด้วยใช่ปะใช่จีแล้วจีอะไม่ส่งในเมลจะส่งในไลน์เลยมันก็จะง่ายกว่าใช่ก็คือส่งในไลน์เป็นบูลเลตแล้วก็บางทีก็มีวิดีโอหรือมีดริลให้เขาถ่ายเป็นตัวอย่างแล้วก็เขาซ้อมทุกครั้งก็จะพยายามให้เขาถ่ายส่งวิดีโอสวิงวิดีโอมาหรือว่าจดสแตทก็จะสอนเขาจดสแตทก่อนแล้วพอไปออกรอบก็คือส่งสแตทมาให้ดูแล้วก็สวิงในสนามด้วยเพราะบางทีบางคนอ่ะตอนซ้อมไดฟ์กับตอนไปตีจริงวงคนละวงแล้วก็จะแบบอ้าวทำไมไม่เห็นจะได้เลยก็คุณพี่ไม่ได้ใช้วงที่เรียนนะนึกออกว่าก็เลยจะให้ถ่ายมาให้ดูว่าในสนามจริงๆแล้วอะที่ตีอะไอ habits เก่าๆมันกลับมาไหมแล้วเป็นเหมือนอันเดิมไหมก็คือจะเป็นแบบแล้วส่วนใหญ่ก็คือจะตอบหลังสอนเสร็จหมดแล้วก็จะมาไล่ตอบว่าแบบโอเควันนี้คนที่เรียนไปแล้วเป็นยังไงบ้างหรือว่าคนที่ไปออกรอบมาหรือซ้อมเองมาจะเป็นยังไงเพราะส่วนใหญ่จีจะไม่ได้แบบเรียน3 ครั้งต่ออาทิตย์เลยค่ะเก่งแน่จะรู้สึกว่าแบบไปเรียนอาทิตย์ละครั้งแล้วไปซ้อมเองจนไอ้ที่เรียนได้ก่อนแล้วค่อยกลับมาไม่งั้นกลับมายังไม่ได้จีสอนอันเดิมเปลืองตังค์เขาแล้วเสียเวลาดีก็เลยรู้สึกว่าก็เลยบอกทุกคนตลอดว่าอาทิตย์ละครั้ง2 ครั้งพอแล้วก็ให้ไปซ้อมเองมาถ้าไม่ซ้อมเองแล้วมันก็วนลูปแล้วมันวนลูปแล้วพัฒนาช้ามันก็ถือว่ามันไม่ใช่แบบแพลนที่วางไว้ตั้งแต่แรกแล้วกันสมมติว่าเขาบอกว่า10หลายคนชอบถามว่าผมลง10 ชั่วโมงเก่งเลยไหมเก่งคืออะไรเก่งของคุณคือยังไงเก่งคืออะไรใช่แบบ10 ชั่วโมงเก่งเลยไหมโหจีเรียนมาตั้งแต่5 ขวบ20 ปีที่ผ่านมาหรือว่าแบบ20 ชั่วโมงนี่คือเบรก80เลยไหมจากคะแนน120นี่ก็ถามเหรอใช่นี่ก็จะแบบมันก็อยู่ที่เขาซ้อมขนาดไหนแล้วเขาให้เวลากับสิ่งนี้ขนาดไหนเพราะว่านี่ก็จะพูดตลอดว่า
โปรทุกคนอะไม่ได้เรียน10 ชั่วโมง20 ชั่วโมงแล้วได้บัตรโปรมาเลยหรือว่าไม่ได้แค่แบบเรียน1 ครั้งซ้อม1 ครั้งออกรอบแล้วตี80เลยเพราะทุกวันนี้ก็ยังตี80บางครั้งแล้วที่มีนักเรียนมากหน้าหลายตาหลายวัยและอายุจะเล่าเรื่องตัวเองก็ได้หรือจะเอาเรื่องที่แบบเพื่อนๆที่เป็นโปรด้วยกันที่สอนมาแชร์ก็ได้ แต่ว่าขอที่แบบแปลกๆเด็ดๆแชร์หน่อยแปลกๆที่รู้สึกมันอาจจะไม่แปลกสำหรับคนอื่นแต่นี่รู้สึกว่าแบบไม่คิดว่าชีวิตนี้จะต้องเจอยังไงวะคือเตรียมละนักเรียนมาเรียนครั้งแรกชอบซื้อคอร์สเลยเสร็จพอมาประทับใจสุดๆแล้วตอนนั้นก็คิดว่าแบบสอนดีแน่เลยว่าเขาชอบเลยซื้อเลยมาครั้ง2มาถึงเดินตาเยิ้มเราก็เห็นทรงมาแล้วเดินช้าแล้วไม่ปกติถือถุงกอล์ฟครั้งนี้ถือเวทมา2 อันมาเรียนแต่ถือเวทนี่ก็แบบเขาอยากโฟกัสลูกสั้นเลยตอนแรกก็คิดอย่างนั้นเรา positive thinking อยู่แล้วพอมาถึงมองโปรครับวันนี้ผมเอาไม้มา2 อันเหลวเลยลิ้นเหลวเลยเอาไม้มา2 อันโปรตีให้ผมดูชั่วโมงนึงได้ปะกูซ้อมชั่วโมงนึงมึงก็ตีให้เขาดูอ่ะกูเก่งเลยใน Happy Hitter Happy Hitter ที่มึงไม่ไล่เขากลับไปนอนอ่ะจิกูจะเอาตังค์ชั่วโมงนั้นณตอนนั้นชั่วโมงนั้นหักอยู่แล้วเลยคิดว่าอ่ะไหนๆก็ลงให้เขาแล้วเขาอยากดูตีเวท Happy Hitter ล่าสุดที่ตีเลท50 ดีที่ตีกิฟต์เขาเลยอยากให้ดูไม่ที่ตีกิฟต์อันนั้นอะล่าสุดก็คือขอบคุณพี่คนนั้นเพราะกูยืนซ้อมไปแล้วชั่วโมงนึงเท่านั้นเรื่องเนี้ยกูไม่รู้ว่าเขาแปลกหรือมึงที่แปลกคือกูเขาอาจจะแปลกนิดนึงแต่มึงคือแปลกกว่าไงไม่ก็ชั่วโมงนั้นเขาจ่ายมาแล้วนี่คือหักแน่นอนไม่มีทางที่จะแบบไม่เป็นไรพี่กลับไปนอนเราล็อกชั่วโมงเราไว้แล้วเพราะเราล็อกไว้แล้วทุกนาทีของเรามีค่าก็แบบอยากให้ตีให้ดูมันไม่ได้มีอะไรอินพอเพอยู่แล้วก็แค่ตีก็เลยแบบซ้อมแล้วได้ตังค์ด้วย why not พี่เขาก็นั่งดูซ้อมแล้วได้ตังค์กูอยากซ้อมแล้วได้ตังค์บ้างเขาก็นั่งงี้เขานั่งสวยจังเลยครับโปไม่น่าใช่ช็อตก็เขาเดินตาเยิ้มลิ้นเหลวมาแล้วตาเยิ้มแล้วจนท้ายชั่วโมงเขาก็บอกว่าแบบโปผมขอโทษนะวันนี้แบบมันเหลวไปนิดนึงพอดีเมื่อกี้บนรถก่อนลงมาดูมาก็แบบอันนี้ก็คือ1ในเรื่องที่รู้สึกว่าแบบจะเจอด้วยเหรอแบบนี้ตีโชอันนี้คือเรื่องที่แบบคือเราก็มีโปร2 คนอื่นใช่ไหมแบบเพื่อนๆเราบางคนก็แบบเปลี่ยนจากแข่งมาสอนหรือแบบเรียนจบแล้วมาสอนอะไรเงี้ยเราโคตรเอนจอยการแบบฟังอะไรเงี้ยฟังเรื่องแปลกๆเพราะว่าเราไปแข่งไม่แต่ณตอนนั้นไม่ได้รู้สึกว่ามันสนุกหรือตลกนะตอนนั้นแบบไม่ใช่ทำเพี้ยอะไรอยู่วะเนี่ยกูทำเพี้ยอะไรอยู่ตีอยู่อย่างนั้นแล้วมึงก็ตีให้เขาดูไงประเด็นอ่ะก็ชั่วโมงนึงมันหักไปแล้วไงหักอยู่แล้ว2,300อะมันก็ทำให้เราได้แต้มหลุมนั้นแล้ววะอย่างน้อยใช่หลุมนั้นที่ไปเล่นตอนนี้ก็เลยกลายเป็นแบบ54อย่างเงี้ยก็คือสแน็คมั่นใจซ้อมมาเยอะอย่างอื่นไม่ได้ซ้อมอันนี้ซ้อมมาเยอะครั้งหน้าถ้าเขากลับมาอีกจะบอกว่าขอเลข9โอ้ยแล้วคุณโปเข้ากล้องมีอะไรที่รู้สึกว่ามันแบบไม่ต้องเจอก็ได้ไหมชีวิตเนี้ยไม่ต้องเจอหรอกมีที่แปลกๆที่คิดออกเลยก็คือโดนตำรวจจับทั้งที่กูไม่ได้ทำอะไรผิดที่อเมริกาหน้าหรือเปล่าเป็นเวของหน้าเป็นคนไทยไม่เล่าให้ฟังก็คือกูไปแข่งที่ประเทศว่ะที่อเมริกาแล้วมันไปเมืองแบบตะเข็บเลยของเขามันก็จะมีแบบไม่มีอะไรเลยอ่ะแม่งมีแต่ตะเข็บเลยอ่ะแล้วก็มีสนามกอล์ฟซึ่งบ้านที่กูอยู่อ่ะแม่งคือไกลจากสนาม50 นาทีเว้ยเพราะในสนามแม่งไม่มีอะไรเลยระหว่างทาง50 นาทีอ่ะขับมาสนามอ่ะแม่งก็เป็นแค่ไฮเวย์ตรงๆเก็ทปะเสร็จปุ๊บกูขับมากับรถอีกคันหนึ่งก็คือเพลเยอร์เหมือนกันขับมาพร้อมๆกันเพื่อจะไปซ้อม practice round ซึ่งอีนั่นอ่ะแม่ง speeding เว้ยคือแม่งในถนน50มันขับ70ซึ่งกูเปิด cruise 50ซึ่งไอ้กูไม่มีทางเกินมึงเก็ทปะเสร็จปุ๊บแม่งก็คือตกไฟซ้ายแซงกูไปแล้ว70กูก็คุยกับแม่เพราะนั้นแม่ไปด้วยว่าเฮ้ยแม่มันขับขนาดนี้แม่ก็โดนตำรวจหรอกแม่บอกว่าจริงเตือนมันไหมเสร็จปุ๊บเตือนหวังดีกูหวังดีก็เพื่อนเราคนไทยแล้วพอเสร็จปุ๊บติดไฟแดงตำรวจเปิดไฟใส่รถกูไฟสีฟ้าเปิดกระจกบอกเขาไม่กูแบบว่ารถกูเหรอวะเพราะกูไม่ได้ทำอะไรผิดกันป่ะเสร็จปุ๊บก็คือต้องพูลโอเวอร์ก็คือต้องเข้าข้างทางเสร็จปุ๊บตำรวจก็ลงมาบอกว่าเมื่อกี้ยูสปีดดิ้ง71ใน50เราก็แบบไม่ใช่รถเรากูบอกรถยูกูบอกไม่ใช่กูก็ถีบแล้วกูก็โชว์กูก็โชว์หน้าไอจอรถอะว่ากูเปิดครูซอยู่เขาก็บอกว่าแบบไอมีไอเรดาร์ whatever แล้วก็แบบบ้านเขาอะแล้วก็ตำรวจบ้านเขาแล้วก็ไม่อยากจะแบบไปเขาจะแล้วก็แบบ
โอเคแบบไฟล์เราก็ให้ ID ไปนู่นนั่นแล้วก็แบบยอมรับแต่โดยดีน้ำตาคลอเบ้าไปเพราะกูโดนจับครั้งแรกมึงเข้าใจปะทั้งที่กูทำถูกกฎหมายกูก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่หรือเปล่า เสียน้ำตาละหนึ่ง เสร็จน้ำตาเสร็จปุ๊บพอไปถึงปุ๊บก็เลยโทรหาที่อยู่ที่อเมริกาว่าแบบเกิดเหตุการณ์แบบนี้ทำไงได้บ้างเพราะว่าที่อเมริกาถ้าโดนทิเกตต้องขึ้นศาลที่รัฐนั้นเสร็จปุ๊บบอกเผื่อใครไม่รู้นะคะต้องขึ้นศาลที่รัฐนั้นซึ่งเราแข่งวีคนั้นวีคเดียวแล้วเราจะไม่กลับที่ตะเข็บนั้นอีกแล้วเสร็จปุ๊บเราก็แบบเฮ้ยทำไงดีวะก็เลยบอกว่าให้คุยกับลอเยอร์ว่าโอเคเราจะต้องทำไงได้บ้างเพราะว่าต้องให้เขาเป็นเหมือนมอบอำนาจให้เขาไปแทนอะไรเงี้ยแล้วก็พอเราได้คุยกับลอเยอร์เราก็บอกเขาเลยว่าฉันไม่ได้สปีดดิ้งฉันขับถูกกฎหมายตำรวจจับผิดแน่นอนนู่นนะเขาบอกว่าอยู่มั่นใจใช่ไหมเพราะตำรวจมันยิงเรดาร์นู่นนั่นมันไม่มีทางผิดหรอกนะ whatever เราก็แบบกูมั่นใจกูเปิด cruise control 50 ก็ไม่ได้เหยียบเข้าใจไหมเขาบอกว่าโอเคเขาก็จะไปคุยกับตำรวจคนนั้นแล้วก็นู่นนั่นแต่เรื่องถึงศาลแล้วเราต้องไปเราต้องไปมอบตัวงงมากการที่กูไปเป็นนักกอล์ฟกูต้องไปขึ้นศาลหรืออะไรเข้าใจป่ะแล้วก็นู่นนี่นั่นเสร็จปุ๊บลอเยอร์ก็ส่งเรื่องกลับมาประมาณ2 อาทิตย์ให้หลังว่าเขาไปเปิดกล้องหน้ารถตำรวจนะตำรวจยิงคันนั้นคันคนไทย แล้วเราได้อะไรจากสิ่งนั้นไหมเสียตังค์ 2,000 เหรียญเขาไม่ให้เราด้วยเขาไม่แบบขอโทษทีเราผิดไปเองไม่ 2,000 เหรียญเนี่ยคือค่าที่กูบอกว่า unexpected ที่เกิดขึ้นบางทีมันเกิดขึ้นแบบนี้ที่มันไม่ได้แพลนมาก่อนอะที่มันไม่ใช่ fix cost ซึ่งแบบบางทีคนเห็นแค่ฉันเพราะแบบนั้นฉันตีดีเว้ยแล้วคนก็เพจต่างๆก็คือลงแบบโอ้โปรเข้ากล้องคีล่า whatever แบบเพอร์ฟอร์มได้ดีฟอร์มกลับมานู่นนี่นั่นตอนนี้รู้แล้วนะเสียง 2,000 เหรียญรู้แล้วนะทุกคนแต่ behind the scene ก็คือจะโดนเข้าขึ้นศาลอยู่เข้าใจปะก็เลยแบบเป็นเรื่องที่ไม่ควรจะเจอแต่ว่าก็เจอแล้วก็คิดว่าเรื่องแปลกๆแบบนี้ในทัวร์มันมีเยอะแต่ว่าเวลาเขาฉายหรือเขาลงอ่ะมันก็แค่ในการแข่งขันเนี่ยเพราะว่าเขาไม่ได้มาสนใจไลฟ์สไตล์เขาสนใจแค่ผลการแข่งขันหรือแมตช์ที่เล่นแมตช์นั้นอะไรเงี้ยก็คือไม่ได้มีอะไรตลกมีแต่เรื่องเครียดทั้งนั้นในชีวิตแต่ว่าก็ชอบยังคำเดิมว่าชอบเหมือนกันนี่มัน challenge ชอบเหมือนกันชีวิตเจอคนแปลกๆให้มันยากๆจริงๆคนอื่นอาจจะไม่แปลกบางครั้งก็เริ่มคิดว่าคนอื่นจะไม่แปลกกูเองก็จากที่มึงเล่ามาก็คือมึงค่ะ ไม่ใช่คนอื่นค่ะเนาะแล้วถ้าไม่เป็นโปรอยากเป็นอะไรอยากเป็นดารากูคิดอยู่แล้วว่าเอาอย่างนี้ไม่ได้อยากเป็นนะพูดเล่นนะพูดจริงปะเนี่ยไม่จริงจริงก่อนถ้าไม่ได้เป็นนักกอล์ฟซีเรียสเลยนะถ้าสมมติว่าไม่ตั้งแต่ตอนแรกเลยที่คุยไปตอนแรกที่บอกว่าแบบเรียนจบปุ๊บไม่ได้คิดจะเทิร์นโปรเลยบินกลับไทยอ่ะเพราะว่าตอนนั้นอะจีจบโภชนาการสปอร์ตนิวทริชั่นแล้วสอบเครดิตสอบเทอร์ติฟายที่อเมริกาแล้วรู้สึกว่านั่นแหละคืออาชีพฉันอยากแบบไกด์เรื่องอาหารให้กับทุกคนที่ประเทศเราขาดอยู่ตอนนี้ที่ประเทศเราขาดอยู่ตอนนี้ Southeast Asia ด้วยจริงๆแล้วก็รู้สึกว่าอยากทำสิ่งนั้นแล้วพอบินกลับไทยมาก่อนสอบโปรอีกนะไปรีเสิร์ชว่าที่ไทยอะถ้ามันจะทำอาชีพนี้ได้มันต้องสอบไหมแล้วพอไปสอบเสร็จไทยทั้งหน้าข้อสอบอะภาษาไทย 2-3 หน้าภาษาไทยหมดงง ไม่รู้เรื่องไม่เข้าใจคำถามตอนแรกก็คิดว่าแบบถ้าเรียนที่นู่นมามันก็น่าจะศัพท์เดียวกันคล้ายๆกับแบบเวลาเรียนไบโอแล้วศัพท์มันก็จะเหมือนกันอันนี้ไม่ คนละเรื่องแบบ เหมือนไม่เคยเรียนมาก่อนอะเลยเหรอก็เลยไม่มีบัตรตรงนั้นเราไม่สามารถแนบเทียบได้เทียบไม่ได้ใช้คำว่าไม่ได้สักอย่างไม่ได้เทียบไม่ได้ทุกอย่างคือภาษาตอนนี้ก็น่าจะรู้ว่ามันไม่ได้เทียบไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ก็เลยรู้สึกแบบโอเคเรามี knowledge ตรงนั้นแล้วณตอนนี้ถ้าเอามาตอนนี้เลยอ่ะเป็นโปรสอนอยู่ด้วยแล้วถ้าทำ Go Scholar ด้วยหรือทำอะไรด้วยอ่ะมันเอาตรงเนี้ยเข้าไปเป็น advantage ได้ตรงที่เราพอมีเกร็ดความรู้ตรงนั้นอยู่ที่ยังพอช่วยนักกีฬาได้ one stop อย่างที่เราต้องใช่เพราะมันก็ยังพอช่วยได้อยู่อ่ะมันมีความรู้มันแค่ไม่มีบัตรอ่ะที่ไทยไม่มีบัตรก็เลยคิดว่าอยากเป็นอันนั้นแต่ถ้านั้นไม่ได้จริงๆนะก็จะเป็นดารายืนยันคำเดิมจะเป็นให้ได้เลยดาราแล้วคุณพี่ล่ะคะถ้าไม่ได้เป็นโปรอยู่ตอนเนี้ยอยากเป็นอะไรแล้วถ้าสมมติว่าสลับไหมลองมาเป็นโปรสอนรู้สึกว่าแบบทำได้ไหมเท่าที่ฟังที่เรารู้สึกว่าทำได้เพราะว่ารู้สึกว่าทุกวันนี้ก็สอนแบบไม่ใช่สอนแบบลงชั่วโมงแต่เวลาใครมาขอคำปรึกษาหรือว่าใครให้ช่วยดูให้เราสามารถบอกได้เพราะอาจจะด้วยประสบการณ์ที่ผ่านมาด้วยแล้วก็แบบเหมือนที่เราศึกษาอยู่ด้วยอะไรเงี้ยเพราะทุกวันมันก็ยังศึกษาอยู่ว่าแบบนู่นนี่นั่นความรู้ใหม่ๆอะไรเงี้ยแต่ก็คิดว่าถ้ามึงมาสอนก็จะต่างจากกูสอนเหมือนกันเพราะว่ามึงจะสอนด้วย experience ที่ไปแข่งมาก็จะมีแบบช็อตหรืออะไรที่มันอาจจะแบบรวมกันสร้าง academy ไหมล่ะน่าสนใจมีใครนายทุนอยู่ข้างหลังกล้องยังไงดี
นั่งหน้าแดง นาย อยู่ ทุ ข้าน งหลัง ยิ้ ก ม ล้อง แย่เลยเมื่อกี้ นายทุน แต่ว่าคิดไม่ออกแต่คิดว่าคงทำอะไรที่เกี่ยวกับวงการกอล์ฟ ก็ยังอยู่ใน ยังคงอยู่ยัง ก็คล้ายๆกันเพราะว่านิวทริชั่นมันก็ยังอยู่ใน ใช่ นักกีฬากอล์ฟเพราะกีฬาอื่นมันต้องไปสตาร์ดี้ใหม่ เดี๋ยวขอ ว่ามัน เก็บคำถามนี้ไปคิดนะคะว่าถ้ หรือว่าคนทางบ้านคิดว่าเราเป็นอะไรได้บ้าง เป็นบ้า เป็นอะไรได้บ้างคะหน้าอย่างนี้ จริงลองคอมเมนต์ นอกจากโปรกอล์ฟเป็นอะไรได้ คอม บ้าง เมนต์หน่อยค่ะว่าหน้าสองอย่างเงี้ยจะเป็นอะไรได้บ้าง จริงๆถ้าสมมติว่าเขาคอมเมนต์มาแล้วเราลองไปทำอาชีพนั้นวันหนึ่งไหม เฮ้ยน่าสนใจ เราบอกเชฟ วล็อกเหรอ ไม่วล็อกลองไปทำอาชีพ ใช่มีคนบอกว่าอยากให้เราลองทำเป็นเชฟเป็นทำ เป็น อาหาร ทำอาหารให้ไปเซิร์ฟ เป็น ทำทุกอย่าง นัก ให้ไม่ใช่ติกอล์ฟ ใช่งงมาก แต่จริงๆทำได้นะ ไม่แต่ถ้าลองคิดดูว่าจีกับกล้องเป็นอะไรได้บ้าง แล้วเดี๋ยวลองเป็นให้ดูว่าเป็นได้จริงไหม ถ้ามันทำได้ดีอะ นักแสดง จะเป็นให้ได้ใช่ไหมดาราเดี๋ยวคุยกันสิไหนคุยกันสิว่ามึงอยากจะเป็นให้ได้ใช่ไหม นักแสดง นักแสดง ไม่ได้ ทุกวันนี้แสดงอยู่หรือเปล่า ก็ทุกวันนี้ก็เป็นอยู่ แปลกๆวันนี้ก็จบแค่นี้แบบ GI กับ TP ต่าง ว่าชีวิตต่างกันยังไง แต่ถ้าอยากรู้เพิ่มก็ลองถามมาดูได้เดี๋ยวตอบให้ค่ะ แล้วก็ถ้ามีอะไรอยากให้ทำอีกหรืออยากให้พูดถึงอีกก็บอกกันมานะคะ ลองคอมเมนต์มาได้ เพราะว่าก้องกับจิจะอ่านเองนะคะ จะตอบเองใช่ไหม ใช่อ่านเองแล้วก็ตอบเองในนี้นั่นแหละจะนั่ง ใช่ คุยท็อปิกนั้นที่เราเลือกเป็นชั่วโมงให้ได้ หรืออยากรู้อะไรเกี่ยวกับคอนเทนต์ก็ติดตามช่อง Happy Hitter Happy Hitter มีอีกหลายๆ playlist เลย ใช่ ไม่ใช่แค่นี้ ก็คือหนึ่งในนั้นก็คือ Swing Sister เรา ใช่ ก็ฝากติดตามใน EP อื่นๆ หรือว่าอยากเห็นอะไรหรือสงสัยคำถามที่แบบบางทีติดต่อมาส่วนตัวแล้วไม่ได้ตอบขออภัยตรงนี้ก็สามารถ ติดยิง ติดไม่ใช่ไม่เห็น ติดไม่เห็นอย่าพูดอย่าง อ๋ นั้ อน ติดไม่เห็น ติดไม่เห็นก็สามารถ ไม่เห็นได้ไงนะโอเค คอมเมนต์มาได้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาทำ ให้ใน EP 2 3 4 5 6และต่อไปถ้าให้มันถึง subscribe หรือยัง subscribe ก่อนเร็ว อ่ะ นั่นแหละ ก็จริงๆอยากให้คอมเมนต์มากกว่าว่าอยากดูอะไร ไม่ต้องเป็นพูดถึงอะไรก็ได้อยากดูอะไร พาร์ทกอล์ฟก็ได้ กอล์ฟ เรา ก็ ก็ ได้ มีอะไรต้องพูดอีกเยอะ นอกจากกอล์ฟก็ได้ แต่ขอให้มันอยู่ในขอบเขต ละกัน ขอบเขตที่พูดได้ แล้วเจอกัน EP หน้าแล้วก็ในหลายๆรายการค่ะ บาย ขอบคุณค่ะ ที่ดู บ